วงมาลัย Direct Drive คือระบบ Feedback ที่ดีที่สุดในตอนนี้และพวงมาลัย Direct Drive ในไทยก็เป็นตลาดที่เกือบจะโดนผูกขาดอยู่เจ้าเดียวก็คือ Fanatec จากประเทศเยอรมันซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีจะเล่น Direct Drive แค่ราคาพวงกับฐานก็หลักแสนแล้วแต่ตอนนี้มียี่ห้ออื่นเข้ามาตีตลาดมากขึ้นทำพวงที่มีสเปคที่ต่ำกว่าและราคาที่เป็นมิตรให้เข้าถึง Direct Drive ได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น Simagic M10 ที่รีวิวไปเมื่อไม่นานนี้และ Fanatec GT DD Pro ก็นับนะพวงมาลัยพวกนี้คือจอดพวงมาลัยรุ่นเริ่มต้น Entry Level สำหรับ Direct Drive แรงบิดก็จะอยู่กันแถวๆ5ไปจนถึง10นิวตันเมตรซึ่งถ้าคุณอยากจะขยับไปมากกว่านี้ราคาก็จะโดดไปแพงเลยอย่างเช่น Fanatec Podium DD2 ที่นับว่าเป็นแฟลกชิพของ Fanatec ราคาฐานพวงอย่างเดียวอย่างน้อยต้องอยู่ที่ 70,000 บาทขึ้นไปหรือแม้แต่ Simucube ตัว Simucube 2 Sport ก็มีราคาเกือบ 50,000 บาทนี่ยังไม่รวมค่าส่งและภาษีด้วยซ้ำถ้าเข้าไทยอาจจะถูกกว่า DD2 อยู่นิดหน่อยซึ่ง Simucube ผมก็ยังไม่เคยเห็นขายในไทยและแรงบิดของ Podium DD2 อยู่ที่ 25 นิวตันเมตรและ Simucube 2 Sport อยู่ที่ 17 นิวตันเมตรแล้วยังมี Simagic Alpha ที่มีแรงบิด 15 นิวตันเมตรและราคาถูกกว่า DD2 อยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีเห็นขายมือหนึ่งกันแล้วถ้าจะไม่ผิดราคาอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นจะเห็นว่าถ้าอยากได้แรงบิดที่มากกว่า 10 นิวตันเมตรราคาจะโดดมากแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกคุณว่ามีพวงมาลัยรุ่นหนึ่งแรงบิด 16 นิวตันเมตรมาขายในไทยมีประกันราคา 39,990 บาทซึ่งนั่นก็คือ Moza R16 ตัวนี้นั่นเองนับว่าทำราคามาดีมากๆครับและนับตั้งแต่ทำช่องนี้มาผมพยายามเสาะหาจอยพวงมาลัยที่คุ้มได้ดีที่สุดที่พอจะแนะนำในแต่ละงบประมาณนั้นๆให้กับเพื่อนๆและจอยพวงมาลัยตัวนี้ก็อาจเป็นหนึ่งในนั้นตัว Moza R16 ถึงจะรองรับแค่ PC อย่างเดียวแต่มันก็พอจะมีทางแก้ไขให้ใช้งานกับฝั่งของ PlayStation ได้เช่นกันแต่เรื่องนั้นไว้เรามาคุยกันวันหลังผมแค่ฝากไว้ให้คิดระหว่างฟังการรีวิวพวงมาลัยตัวนี้แต่ในตอนนี้เรามาพูดถึงตัว Moza R16 กันแบบเพียวๆกันครับและด้วยค่าตัวของ Moza R16 ที่ตัว Wheelbase อย่างเดียวราคา 40,000 ทอน 10 บาทก็ต้องบอกว่าพวงมาลัยตัวนี้คงจะไม่ใช่พวงมาลัยตัวแรกแต่เป็นพวงมาลัยตัวที่2หรือ3มากกว่าแต่หากคุณดูรีวิวนี้และอยากซื้อเป็นพวงมาลัยตัวแรกอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรและอาจจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำซื้อทีเดียวจบเลยไม่ต้องซื้ออีกให้เสียเงินซ้ำซ้อนและมันจะมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีให้กับคุณแน่นอนเพราะขอบอกตรงนี้ตั้งแต่ตอนต้นรีวิวเลยว่าพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่ดีครับถึงแม้เป็นจอยพวงมาลัยรุ่นแรกที่ทาง Moza Racing ทำออกมาแต่ก็ทำได้ดีจนน่าประทับใจถ้าคุณซื้อพวงมาลัยตัวนี้ไปแล้วยังรู้สึกว่าความสมจริงยังไม่พอคุณก็ไม่ต้องไปหาซื้อพวงมาลัยตัวอื่นแล้วพอเลิกไปขับรถจริงเหอะเพราะความสมจริงในระดับที่มากกว่านี้ชัดเจนเนี่ยมันไม่มีแล้วครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเตือนทุกคนก่อนว่านี่คือสินค้าจากประเทศจีนซึ่งเป็นธรรมดาของสินค้าจากประเทศนี้ที่จะมีของที่มีความบกพร่องออกจากโรงงานให้เห็นบ่อยกว่าสินค้าจากประเทศยุโรปหรืออเมริกาผมจึงอยากเตือนให้ซื้อของจากร้านที่มีประกันหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทยเท่านั้นครับซื้อมาแล้วจะได้สบายใจดีกว่าซื้อของฮิวแล้วไม่มีประกันแล้วมาเกิดปัญหาทีหลังเนี่ยอันนี้น่าซิดเลยครับซึ่งในไทยเองก็มีร้าน Moza Racing Thailand ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับเท่าที่ผมเข้าไปส่องเนี่ยก็มีสินค้าของ Moza ค่อนข้างครบเลยพร้อมลงราคาไว้เรียบร้อยแทบทุกอย่างในนั้นเนี่ยผมยังไม่เคยลองเลยเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งออกมาเลยครับใครสนใจก็คลิกเข้าไปดูไปชมกันได้ครับและ Moza R16 ตัวนี้ทางร้าน Simple Sim ที่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า Moza เหมือนกันเนี่ยก็ส่งพวงมาลัยตัวนี้มาให้ผมรีวิวครับใครสนใจก็ติดต่อร้านเข้าไปได้ครับผมใส่ลิงก์ของร้านไว้แล้วใต้คลิปนี้หากดูจบแล้วชอบก็ตามไปซื้อกันได้เลยครับและถึงแม้จอยพวงมาลัยตัวนี้ทางร้าน Simple Sim จะส่งมาให้ผมรีวิวแต่ผมก็จะรีวิวแบบตรงไปตรงมาเช่นเคยและออกความเห็นเช่นเป็นพวงมาลัยที่ผมซื้อมาด้วยเงินของผมเองครับอย่างแรกเรามาดูในส่วนของวัสดุภายนอกของตัว Wheelbase กันครับภายนอกนั้นเนี่ยทำมาจากโลหะเป็นส่วนใหญ่ทั้งตัวแกน Quick Release และก็ฐานเนี่ยมีส่วนที่เป็นพลาสติกแค่ตรงพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังของ Wheelbase เพียงเท่านั้นเลยทำให้มีน้ำหนักถึง10กิโลกรัมถือว่าหนักมากครับและเลือกสีได้น่าสนใจ Moza R16 เนี่ยมีสีให้เลือกอยู่2สีก็คือสีส้มคาดดำและสีดำคาดเขียวก็ต้องบอกเลยว่า R16 สีส้มที่ได้รับมาเนี่ยมันสวยมากครับใครไม่ชอบผมชอบเส้นสายการดีไซน์ของ Wheelbase เนี่ยมันคล้าย Lamborghini ครับคู่กับสีส้มนี้แล้วเนี่ยเข้ามากๆทำเอาจอยพวงมาลัยรุ่นอื่นเนี่ยดูจืดไปเลยเพราะงั้นเรื่องดีไซน์ความสวยงามผมให้10 เต็ม 10ไปเลยครับชอบมากแถมปุ่มเปิดปิดเนี่ยที่อยู่ด้านหลังของ Wheelbase เนี่ยก็ใช้งานสะดวกครับพอได้ใช้ปุ่มเปิดปิดที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้จอยพวงมาลัยทุกรุ่นเนี่ยทำแบบนี้ครับตัวปลั๊ก power เมื่อเสียบแล้วจะมีเขี้ยวมาล็อกอยู่ทำให้ไม่หลุดระหว่างเล่นแน่นอนครับพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB A แล้วต่อ USB ธรรมดาเข้าคอมตามปกติของจอยพวงมาลัยส่วนใหญ่ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ต่อเข้ากับด้านหลังของคอมโดยตรงอย่าต่อผ่าน USB Hub และผมแนะนำให้ทำแบบนี้กับจอยพวงมาลัยทุกรุ่นครับ
ตัวแกนพวงมาลัยเป็นโลหะสีทองสวยงาม Quick Release ของ Moza เหมือน Symagic ก็คือใช้กับ Quick Release ของพวงมาลัยรถจริงได้เลยใครที่ไม่อยากซื้อพวงมาลัยของทาง Moza ก็เอาพวงมาลัยรถจริงมาใส่ได้ส่วนใครอยากได้ Pedal Shift และปุ่มกดจะได้ใช้งานสะดวกเนี่ย Moza ก็มีพวงมาลัยหลายรุ่นครับมีทั้งแบบ GT และแบบ F1 ซึ่งการเชื่อมต่อระหว่าง Wheelbase กับพวงมาลัยของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ Wireless ครับคือใช้หน้า Contact ที่อยู่บนแกนของพวงมาลัยที่เห็นอยู่นี้ไม่ต้องมีสายพรุงพลังเหมือนกับพวงมาลัยแฟลกชิปสมัยก่อนครับแล้วก็ไม่ต้องมาคอยชาร์จตัวพวงมาลัยด้วยสะดวกกว่าสมัยก่อนมากๆก็ต้องบอกว่าดีใจมากครับที่พวงมาลัยสมัยนี้หันมาใช้การเชื่อมต่อแบบนี้ครับข้อดีมากๆของพวงมาลัยตัวนี้ก็คือมันมี LED ที่ตอนนี้เราเห็นเป็นสีม่วงไว้บอกรอบเครื่องด้วยครับแล้วเจ้าไฟบอกรอบครึ่งตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเป็น RGB เลยเราสามารถคัสตอมได้ละเอียดผ่านตัว Moza Pit House ว่าเมื่อถึงรอบที่เท่าไหร่จะเลือกเป็นไฟสีอะไรอันนี้คือดีมากๆครับมองง่ายมากและทำให้เราสับเกียร์ได้แม่นและมีประโยชน์มากๆใช้ดีมากผมว่าคู่แข่งหลายเจ้าต้องรีบทำออกมาแล้วแหละไม่งั้นแย่แน่ๆเลยนอกจากเรื่องไฟ LED แล้วตัวพวงมาลัยก็คล้ายกับ Symagic ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้มากๆซึ่งก็คือดีมากครับชอบมากที่ต่างกันเล็กน้อยก็คือปุ่มกดครับและปุ่มของ Symagic เนี่ยก็ดูจะดีกว่าอยู่นิดหน่อยครับแต่ของ Moza เนี่ยก็ถือว่าดีเช่นกันครับไม่ได้ขี้เหร่เลยครับตัวพวงมาลัยมีขนาดเท่ากับพวงมาลัยรถจริงทำมาจากเหล็กและมีดีไซน์แบบเดียวกับพวงมาลัยแต่งของรถจริงและมีแถบสีเหลืองอยู่ด้านบนของพวงมาลัยเหมือนรถจริงเลยครับและค่าตัวของพวงมาลัยตัวนี้ก็คือ 20,000 บาทครับตัว Pedal Shift ทำมาจากคาร์บอนเท่ดุดันสวยงามมากๆครับดีไซน์ตำแหน่งจัดวางมาดีครับใช้งานสะดวกมีความแท็กไทที่ดีจากการใช้แม่เหล็กและข้อเสียของ Pedal Shift ตัวนี้สำหรับผมเนี่ยก็คือมันเสียงดังไปหน่อยครับซึ่งก็น่าจะมาจากการใช้แม่เหล็กนี่แหละแต่ Moza เนี่ยเขาก็แถมตัวลดเสียงเป็นสติกเกอร์มาให้แปะนะครับติดกับ Pedal Shift คือแป้นคลัตช์ครับทำมาจากคาร์บอนเช่นกันผมเข้าใจว่ามันใช้สำหรับรถ GT นะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่เคยได้ลองใช้มันสักทีครับข้อแตกต่างก็คืออ่านเป็นเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ไม่มีความแท็กไทแบบ Pedal Shift ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสมสำหรับแป้นคลัตช์ครับส่วนจอที่เห็นอยู่นี้เป็นแอดออนครับราคา 13,990 บาทซื้อใส่เพิ่มทีหลังได้นะซึ่งถ้ามีงบเหลือเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อครับเพราะมันออกแบบมาดีและสวยมากจอก็มองง่ายดีครับวางตำแหน่งมาดีและไม่ต้องเดินสายเลยครับพอที่ฐานตัวพวงมาลัย R16 เนี่ยมีขั้วต่ออยู่แล้วครับเรามาถึงก็วางจอลงไปยึดน็อตจบเลยเวลาใช้งานถ้าปรับจอลงมาอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้จะมองสะดวกกว่านี้อีกครับสิ่งที่ดีมากคือจอตัวนี้เนี่ยซัพพอร์ตหลายเกมเลยและ UI ตัวจอก็มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เราเลือกครับแล้วพอมีจอแสดงผลตัวนี้มันก็ดีครับผมสามารถปิดฮัทพวกตัววัดรอบตำแหน่งเกียร์ความเร็วและเวลาต่อรอบหรือแม้แต่พวกความร้อนของยางหรือจอที่โชว์ว่าเรากดคันเร่งเบรกคัดมากแค่ไหนเนี่ยผมก็สามารถปิดได้เลยเพราะเราเอามาโชว์ที่จอตรงนี้ได้หมดเลยครับแถมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ใช้แป้นเท้าของ Moza มันก็ยังแสดงผลได้ปกติไม่มีปัญหาเลยครับมันทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยจอเกมของเราเนี่ยมันจะคลีนและสะอาดตามากๆครับทำให้เราอินกับการขับได้มากขึ้นไปอีกจอนี้เนี่ยถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเคยมีแล้วเนี่ยไม่ได้ครับกลับไปใช้จอแบบเดิมๆเนี่ยจะรู้สึกหงุดหงิดว่าจอรกครับอย่างที่ทุกคนคงจะทราบ Forward ของ R16 เนี่ยทำออกมาได้ดีถึงดีมากเลยครับเรียกว่าน้องๆ Fanatec GT DD Pro เลยครับซึ่งบอกตามตรงว่าด้วยประสบการณ์ของผมที่มีไม่มากนักมันก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้ผมมองว่ารายละเอียดของ R16 นั้นเนี่ยแทบไม่ต่างจาก Fanatec GT DD Pro เลยจนผมไม่กล้าบอกว่ามันมีอะไรที่มันต่างกันครับเพราะผมว่ามันน้อยมากจนผมอาจจะคิดไปเองมากกว่าว่ามันต่างกันอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการปรับตั้งค่าของพวงมาลัยผ่านซอฟต์แวร์ของ Moza หรือ Moza Pit House เนี่ยยังสู้ของ Fanatec ไม่ได้ครับโดยเฉพาะค่าเดิมของโรงงานที่ให้มาเนี่ยใช้ไม่ได้เลยครับและพรีเซตที่ให้มาเนี่ยก็ใช้ไม่ได้เช่นกันต้องมานั่งปรับเองครับไม่งั้นจะรู้สึกว่าพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยมันแย่มากเลยครับแล้วก็ไม่สมจริงมากๆและการปรับตั้งค่าแต่ละค่าเนี่ยความต่างที่ให้นั้นเนี่ยก็ยังไม่มากเท่ากับ Fanatec ครับรู้สึกว่ายังน้อยกว่าครับแต่สำหรับผมเนี่ยเอาเท่าที่ผมใช้เนี่ยมันถือว่าให้มาพอครับและการที่เราสามารถปรับ EQ Force Feedback ได้ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆครับForce Feedback ระดับ 16 นิวตันเมตรนั้นแรงเกินพอการเกียร์ Force Feedback ทำได้ดีมากครับและทำงานได้สมูทลื่นไหลมากๆครับพวงมาลัยก็ตอบสนองดีมากอ่านค่าได้ละเอียดและเที่ยงตรงความไวที่พวงมาลัยหมุนได้ก็เร็วมากทำให้รับรู้อาการรถและแก้ไขอาการท้ายปัดได้ง่ายเหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์กิตแรลลี่หรือดริฟต์ซึ่งเมื่อวิ่งเซอร์กิตเนี่ยก็จับรายละเอียดของถนนและอาการของรถได้ดีมากดีเกินคาดครับแต่ก็ต้องเซตติ้งพวงมาลัยใน Moza Pit House ให้ถูกต้องก่อนนะครับค่าเดิมเนี่ยขับไม่ได้เลยการปีนเอเปกและการเบรกเกินจนล้อล็อกเนี่ยสามารถสัมผัสผ่านพวงมาลัยได้ชัดเจนดีครับพอเอาไปใช้กับการดิฟเนี่ยผมก็รู้สึกว่าพวงมาลัยตัวนี้มันให้เราได้มากเกินกว่าที่สายดิฟเนี่ยต้องการไปเยอะสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือมันดิฟได้เป็นธรรมชาติ Force Feedback ทำงานได้สมูทมากปรับตั้งค่าให้ถูกต้องสักหน่อยเนี่ยก็สามารถดิฟได้สบายมากครับบอกตามตรงว่าถ้าจะเอามาดิฟเนี่ยแรงบิดระดับ 8 นิวตันเมตรของ Fanatec GT DD Pro หรือ 9 นิวตันเมตรของ Moza R9 เนี่ยก็เอาอยู่สบายๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีถึง 16 นิวตันเมตรแบบตัวนี้หรอกครับพอตัวนี้มีถึง 16 นิวตันเมตรผมบอกเลยว่าแรงบิดของพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยมันเหลือครับ
จากแรงบิดที่มี 16 เนี่ยครับผมใช้อยู่แค่ 5.6 นิวตันเมตรเท่านั้นเองครับก็คือปรับตั้งค่า Forwardอยู่ที่ 35% เท่านั้นเองครับตัวพวงมาลัยแทบไม่มีความฝืดเลยครับลื่นมากโมซ่าเขาทำกิมบอลมาก่อนพวกกิมบอลสำหรับกล้องและมือถือคงจะนำความรู้ในส่วนนั้นเนี่ยมาใช้กับพวงมาลัยตัวนี้ได้พอสมควรครับทำออกมาได้ดีมากจริงๆผมว่าสายดิฟที่จริงเนี่ยไม่ต้องใช้พวงมาลัยขนาดนี้ก็ได้ครับผมว่าถ้าคุณแค่อยากเน้นว่าดิฟได้ Cinematic M10 ราคา 20,000 ต้นๆเนี่ยก็เกินพอครับแต่ถ้าเน้นความสมจริงเนี่ยตัวนี้ให้คุณได้มากกว่าครับและสำหรับสายเซอร์กิตเนี่ยคุณก็อาจจะใช้แรงบิดไปถึง 8 นิวตันเมตรครับก็คือปรับ Forward เนี่ยอยู่ที่ 50% ซึ่งผมมองว่ามันทำงานได้ดีมากๆแล้วถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยผมว่าสำหรับคนที่เล่น F1 ครับเพราะรถ F1 เนี่ยพวงมาลัยหนักมากๆครับผมเดาว่าแรงบิดของพวงมาลัยของรถ F1 เนี่ยมากกว่า 16 นิวตันเมตรครับพวงมาลัยตัวนี้ก็ทำให้การขับรถ F1 ของคุณเนี่ยสมจริงมากขึ้นครับเอาจริงๆเลยเนี่ยเรื่องให้ติเนี่ยมีน้อยมากครับแต่ถ้าจะไม่พูดเลยก็ไม่ได้ครับมันเป็นสินค้าใหม่มากสำหรับแบรนด์ Moza Racing ถ้าจะทำออกมาสมบูรณ์แบบได้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ครับข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือ 1. พวงมาลัยซัพพอร์ตเกมที่เน้นไปทำความสมจริงหรือซิมเท่านั้นซิมเขตบางเกมก็ซัพพอร์ตอยู่แต่ถ้าอาร์เคดเนี่ยให้ตีไปว่าไม่ซัพพอร์ตเลยเล่นไม่ได้ซึ่งถ้าอยากมั่นใจว่าเกมไหนเนี่ยเล่นได้บ้างเนี่ยก็ให้ดูตามรายชื่อนี้ได้เลยครับซึ่งในอนาคตถ้าโมซ่าทำซัพพอร์ตมากกว่านี้ก็มาคอยเช็คกันด้วยนะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วดูจบไปเช็ครายชื่อเกมกันได้เลยแต่ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่านี่เป็นโปรดักต์ตัวแรกที่ออกมาทำตลาดซึ่งถ้าถามผมเนี่ยมันคือดีมากแล้วครับมีเกมเยอะพอสมควรเลยผมให้ผ่านครับข้อเสียอย่างที่2ขอติเล็กๆในเรื่องของการจัดวางพอร์ตที่ชิดฐานมากไปนิดนึงทำให้อาจมีปัญหาหัว USB ยันกับคอกพิทเวลาเราปรับองศาแอนของ Wheel Base ได้ข้อเสียอย่างที่3ก็คือ Forward เดิมโรงงานที่ให้มาเนี่ยตั้งค่ามาได้แย่มากต้องมานั่งปรับเองซึ่งก็ต้องเข้าไปปรับหลายอย่างเลยครับถึงจะโอเคถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยปรับไม่เป็นก็คงคิดว่าพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยห่วยแน่นอนแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมให้เซตติ้งของสำหรับสายดิฟและเซอร์กิตเนี่ยไว้ใต้คลิปให้เลยครับจะได้เอาไปปรับกันง่ายๆไม่ต้องงมครับข้อเสียอย่างที่4 preset ค่า Forward ที่ให้มาก็แย่เช่นกันใช้งานไม่ได้สักอันต้องมานั่งปรับเองเท่านั้นถึงจะใช้งานได้ดีเรื่องนี้ควรรีบปรับปรุงเพราะมันจะทำลาย first impression ของพวงมาลัยตัวนี้จริงๆ first impression ของผมกับ R16 คือปวดหัวมากแต่พวกคุณได้เซตติ้งไปแล้วก็คงไม่ต้องมานั่งปวดหัวงมเองแบบผมเซตติ้งของสายดิฟเนี่ยผมเป็นคนทำเองแต่เซตติ้งของสายเซอร์กิตเนี่ยผมขอจากร้าน Simple Sim มานะครับข้อเสียอย่างสุดท้ายอย่างที่5ซอฟต์แวร์ Moza Pit House หรือ Driver รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดไม่ติดครับแต่เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเปิดติดแล้วนะครับสำหรับคอมผมซึ่งในช่วงที่เปิดไม่ติดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากครับเพราะเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆจากมือถือได้ทั้งหมดเลยติดอยู่แค่เพียงอย่างเดียวก็คือจอครับคือจอเนี่ยมันไม่ลิงก์เข้ากับเกมที่ผมเล่นเลยครับอันนี้เนี่ย Driver ตัวล่าสุด Moza Pit House ตัวล่าสุดเนี่ยแก้ไขหายแล้วนะแต่ก็อยากจะแนะนำว่าเพื่อให้มั่นใจครับให้ลองโหลด Driver มาลงในคอมเราก่อนที่จะซื้อจอยพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับเพื่อความชัวร์ครับจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับมาพูดข้อดีกันบ้างครับอย่างแรกเลยฮาร์ดแวร์ถือว่าดีครับคุณภาพการประกอบดีแบบสัมผัสได้คุณภาพวัสดุและการดีไซน์ดีครับด้านฮาร์ดแวร์คือเด่นมากแทบไม่ต้องปรับปรุงอะไรแล้วหรือความรู้ผมตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีพอให้ติครับข้อดีอย่างที่2ครับ UI ใช้งานง่ายครับมีคำอธิบายให้ด้วยถือว่าทำมาค่อนข้างโอเคครับอันนี้ดีเกินกว่าเจ้าใหญ่อย่าง Taskmaster กับ Logitech อีกครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกินคาดมากเพราะสินค้าจากจีนส่วนใหญ่ UI จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับอย่าง UI ของ Cinematic ที่ดูธรรมดามากผมนึกว่า Moza จะทำ UI มาแบบพื้นๆเหมือนกันแต่กลับทำออกมาได้ดีจนอยากจะให้ทุกเจ้าเนี่ยทำแบบนี้บ้างครับข้อดีอย่างที่3สามารถปรับตั้งค่าต่างๆผ่านมือถือได้ครบสะดวกดีมากครับเพราะเวลาเราเล่นอยู่การใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดเพื่อไปปรับในโปรแกรม Moza Pit House เวลาเรานั่งในคอกพิทมันค่อนข้างไกลและไม่สะดวกครับการปรับผ่านมือถือได้เลยเนี่ยง่ายกว่าเยอะครับและใน Moza Pit House ก็มีข้อดีอย่างที่4ครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยก็ทำให้ผมตัดสินใจได้ว่าจะเลือกพวงตัวไหนเป็นพวงในดวงใจของผมในตอนนี้คือเขาทำสิ่งที่ผมพูดไปในคลิป Taskmaster T248 ที่อยากให้ผู้ใช้สามารถปรับการตอบสนองของ Forward ในแต่ละช่วงเองได้ก็คงดีไม่น้อยแล้วคือ Moza เนี่ยเขาก็ทำมาให้ครับอันนี้คือดีมากจริงๆแล้วแค่นี้ข้อเดียวเนี่ยผมก็ได้ใจของผมไปเยอะแล้วแหละตอนนี้คุณแค่ฟังเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญขนาดใหญ่และเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนครับแต่การที่เราสามารถปรับ Forward ให้เข้ากับมือเราได้ละเอียดแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมอยากได้มานานมากๆแล้วเราสามารถเน้นเลือกสิ่งที่เราอยากจะสัมผัสให้ชัดเจนขึ้นได้จะให้ส่วนไหนเด่นหรือเบาลงก็ได้อันนี้คือใช้ได้จริงเลยมีประโยชน์จริงไม่ใช่กิมมิคครับข้อดีอย่างที่5ครับสามารถใช้งานยาวๆได้เลยลองแล้วไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าผมลองเล่นในห้องแอร์นะครับถ้าเอาไปเล่นกลางแดดจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ผมทดสอบให้ไม่ได้ครับแต่คิดว่าถ้าจะเอาไปใช้งานแบบนั้นเนี่ยควรไป Cinematic M10 นะครับเพราะว่ามันมีพัดลมระบายอากาศใช้ตัวนั้นน่าจะดีกว่าครับและการที่ Moza R16 เนี่ยไม่มีพัดลมระบายอากาศก็ทำให้การทำงานของมันเนี่ยเงียบมากๆครับใครที่อยากได้จอยพวงมาลัยเงียบๆเนี่ย R16 ตอบโจทย์ครับ
ข้อดีอย่างสุดท้ายอย่างที่ 6 ครับ ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยครับโมซาเขาให้ฟังก์ชัน Hand Off Protection มา ซึ่งมีประโยชน์มากเวลาเราใช้พวงมาลัยที่มีแรงบิดสูงครับ อย่างโมซาตัว R16 นี่แหละ ฟังก์ชันนี้จะลดค่า Forward Back ให้อ่อนลง เมื่อเราละมือจากพวงมาลัย เพื่อในกรณีที่เราปรับตั้งค่า Forward Back ไว้สูงแล้วเกิดการกระแทกแรงจนพวงมาลัยหลุดจากมือเรา อันนี้มันจะอันตรายมาก หากเรารีบเอามือไปจับพวงมาลัยในช่วงที่ตีแรงพอดีครับ บาดเจ็บได้เลยนะ แต่หากเปิดฟังก์ชันนี้ไว้เนี่ยเวลาเราละมือจากพวงมาลัยพักหนึ่ง Forward Back จะอ่อนลงเองครับทำให้เรากลับไปจับพวงมาลัยได้อีกครั้งอย่างปลอดภัย โดยปกติแล้วฟังก์ชันนี้เนี่ยเจ้าอื่นมักจะไม่มีมาให้นะครับแต่ก็จะมีปุ่ม e-stop ขายแยกให้ซื้อกันครับซึ่งฟังก์ชันก็คล้ายๆกับ Hand Off Protection นี่แหละแต่ต้องเป็นการกดปุ่มแทนซึ่งถ้าอยากได้ปุ่มกดแบบนี้เนี่ยโมซาเขาก็มีขายเช่นกันนะครับคลิปนี้ยังไม่จบแต่ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่กดติดตามไปแล้วเนี่ยก็ขอสัก1ไลค์นะครับแค่1ไลค์ก็พอนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสุดท้ายจะไม่ให้พูดถึง Ecosystem ของโมซาก็ไม่ได้เพราะโมซาทำอุปกรณ์ข้างเคียงออกมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแอดออนที่ตอนนี้เนี่ยมีให้เลือกถึง4แบบและแป้นเท้าที่มีเลือกถึง2รุ่นแต่มีแป้นคัดขายแยกอีกด้วยนะจอก็มี2แบบสำหรับพวงมาลัย2รุ่นข้าง R16 และ R9 ปุ่ม E-stop ก็มีขายแยกนะเป็นปุ่มฉุกเฉินไว้ปิด Forward Back ของพวงมาลัยครับในกรณีที่อาจเกิดอันตรายครับคือทำอุปกรณ์ข้างเคียงมาเยอะมากๆครับจะเห็นได้ว่าถึงแม้โมซาเรซิ่งจะเพิ่งทำสินค้าซิมเรซิ่งออกมาแต่ก็ทยอยออกมาไม่หยุดครับจนไม่รู้ว่าจะหามารีวิวยังไงทันขยันทำงานอย่างกับผู้ว่ากทมครับสรุปเลยนะครับถ้าถามผมว่าพวงตัวนี้น่าซื้อไหมผมตอบได้เต็มปากว่าหากคุณเล่นเกมใน PC อย่างเดียวน่าซื้อมากครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับและผมก็อยากเน้นย้ำกับทุกคนว่าให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทยนะครับลิงก์ของร้าน Simple Sim เนี่ยผมใส่ไว้ใต้วิดีโอแล้วครับและลิงก์ของ Facebook ของ Moza Racing Thailand ผมก็ใส่ไว้ใต้คลิปแล้วเช่นกันครับคลิปนี้อาจจะผู้ชมเยอะผิดปกติจนดูเหมือนขายของแต่ของเขาทำมาดีก็ต้องบอกว่าดีครับอยากให้ได้ลองครับและเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิว Fanatec GT DD Pro ออกมาครับใครที่เป็นสาย PlayStation ก็อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะครับและสำหรับใครที่กำลังหา Direct Drive ราคาถูกไว้เล่นกับ PC ผมแนะนำให้ดูคลิปรีวิว Cinemagic M10 ที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้ต่อเลยครับ